ฉันนั้นก็คงต้องไปแค่อยากจะทำอะไรด้วยความตั้งใจสักทีแม้ว่าจะรู้ดีว่ายังห่างไกลแต่ทุกก้าวที่ไปยิ่งใกล้จุดหมายชีวิตถ้าหากว่ามีแต่ไม่ได้ใช้มันก็คงเหมือนว่ามันนั้นไม่ใช่ชีวิตที่ลองปั่นจักรยานตอนแรกอาจล้มแต่ถ้าหัวใจของเรานั้นมันคงจะพบสายลมที่พัดเย็นใช้ชีวิตที่ตามอย่างใจอาจไม่สวยงามอย่างใครแต่เลือกแล้วว่ามันดีแม้หากเลิกล้มในตอนนี้สิ่งที่คิดคงไม่มีทางที่จะเป็นความจริงขึ้นมาแค่อยากจะทำอะไรด้วยความตั้งใจสักทีแม้ว่าจะรู้ดีว่ายังห่างไกลแต่ทุกก้าวที่ไปยิ่งใกล้จุดหมายชีวิตถ้าหากว่ามีแต่ไม่ได้ใช้